มาจ้ามือนี้ปุ๋ยมีย่ำมาสู่กินใส่ปลาหมึกกุ้งวุ้นเส้นแล้วก็ลูกชิ้นจ้ามาจ้าไม่กินน้ำกันปลาหมึกตูใหญ่ๆกุ้งอุ้ยน้ำลายแตกสวัสดีจ้ามือนี้มาจ้ามากินยำมาจ้ะมากินกันเลยมิถั่วนิดนึงจ้ะกุ้งจะกุ้งแช่โซดาไว้ปลาหมึกเสียงดังหมูย่อค่ะอืมเผ็ดกำลังดีเลยจ้ะไม่เฮ็ดเผ็ดหลายปลาหมึก
งจ้ะเด้งๆเลยขอบคุณที่เขามารับชมส่องของเฟิร์นนะจ๊ะอย่าเปิดสิพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆทั้งเบ็ดทั้งแซ่บ
ส่มือแล้วจ้ะมันก็แซ่บปากแดงเผ็ดอิ่มแล้วจ้ะบวยแล้วเผ็ดจะแซ่บเดี๋ยวนิดนึงจ้ะแล้วค่อยกินต่อเศร้าเผ็ดก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้ปุ้ยขอบคุณค่ะ